เมื่อเมื่อนั้นหนุมานเกิดการปฏิวัติ 2475 วงดนตรีไทยวงนั้นก็แตกกระสานซ่านเซนไม่เหลือเขาโครงไม่เหลือแม้แต่เครื่องดนตรีโชคดีที่ก็มีรูปภาพนั่นแหละรูปเดียวมาถึงพิพิธภัณฑ์เครื่องดนตรีเรือนวิยางซึ่งเป็นบ้านของผมที่สะสมเครื่องดนตรีไม้ระนาดงาช้างช่างได้ผลิตขึ้นมาทั้งหมด2คู่นะฮะแต่ตอนที่ฟื้นฟูมาเสร็จสิ้นแล้วก็บรรเลงครบวงครั้งแรกเมื่อต้นปีนี้นะฮะวันที่10 มกราเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนาวงมโหรีหลวงให้ฟื้นกลับคืนมาในเกือบร้อยปีสวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการทีซาวเสียงไทยสู่สากลฮะผมบอยพิษณุจุฑานิ่มสกุลครับตอนนี้ผมอยู่ที่กรมศิลปากรครับทุกคนครับผมอยากจะพาทุกคนมารู้จักกับคีตศิลปินท่านหนึ่งฮะซึ่งเป็นบุคคลที่ฟื้นฟูวงมโหรีหลวงให้กลับมีชีวิตอีกหนึ่งครั้งกับคีตศิลปินคนนี้ฮะที่ใช้ทั้งใจเสียงและภาษาทำให้ดนตรีไทยกลับมามีชีวิตและส่งเสียงดังอีกหนึ่งครั้งหากจะมองหาต้นแบบของระบบดนตรีไทยที่มีความครบถ้วนและเป็นระเบียบมากที่สุดวงมโหรีหลวงคือคำตอบนั้นจากจุดเริ่มต้นในรั้ววังตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาสืบต่อมาสู่การขัดเกลาและพัฒนาจนงดงามถึงขีดสุดในยุครัตนโกสินทร์วงมโหรีหลวงไม่ใช่เพียงวงดนตรีเพื่อความบันเทิงแต่คือพื้นที่ทดลองทางดุริยางคศาสตร์ที่รวมทั้งศาสตร์ของเสียงศิลปะและการบรรเลงและภูมิปัญญาของช่างทำเครื่องดนตรีเข้าไว้ด้วยกันองค์ความรู้เหล่านี้ไม่ได้ถูกบันทึกเป็นตำราเพียงอย่างเดียวแต่ถูกส่งต่อผ่านการฝึกฝนผ่านการฟังและผ่านสายสัมพันธ์แบบครูสู่ศิษย์ต่อเนื่องยาวนานนับร้อยปีและในวันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับผู้ที่กำลังต่อชีวิตให้กับองค์ความรู้นี้อีกครั้งวันนี้ครับถือว่าเป็นโอกาสพิเศษมากๆเลยนะครับที่เราจะได้พูดคุยกับผู้ที่อยู่เบื้องหลังการฟื้นฟูวงมโหรีหลวงครั้งนี้โดยตรงฮะขอต้อนรับดร.ปกรณ์หนูยี่หรือว่าครูเบียร์ฮะคีตศิลปินอาวุโสสำนักการสังคีตกรมศิลปากรสวัสดีครับครูเบียร์ครับผมวันนี้นะฮะผมขออนุญาตเป็นลูกศิษย์ครูเบียร์คนหนึ่งดีกว่าได้มีโอกาสได้มารู้จักกับวงมโหรีหลวงซึ่งถ้าพูดตรงๆคือมันไกลตัวผมมากและผมว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยได้ยินคำว่าวงมโหรีหลวงมาแต่ไม่เคยรู้มาว่าจุดเริ่มต้นหรือว่าที่มาที่ไปของวงมโหรีหลวงเนี่ยมันคืออะไรบ้างแต่ผมถามก่อนว่าอยากให้ครูเบียร์เล่าบทบาทของตัวเองนิดนึงก่อนดีกว่านะฮะในการเป็นคีตศิลปินในกรมศิลปากรฮะมีหน้าที่ทำอะไรบ้างคีตศิลปินนะครับมีหน้าที่ในการเกี่ยวกับด้านเสียงในการขับร้องผมก็จะมีหน้าที่ร้องโขนละครแล้วก็ศึกษาเพลงต่างๆแล้วก็เก็บรวบรวมข้อมูลเพลงต่างๆของการขับร้องไว้เพื่อที่จะนำมาปฏิบัติงานแล้วก็เพิ่มพูนความรู้ตัวเองแล้วก็ถ่ายทอดต่อไปในอนาคตครับครูเบียร์ทำงานตรงนี้มากี่ปีแล้วในการมาเป็นคีตศิลปินปีนี้เข้าปีที่14ครับโอ้งั้นแสดงว่าจุดเริ่มต้นเป็นคนชอบในดนตรีไทยไหมหรือว่าชอบในการแสดงแบบไทยเริ่มแรกผมชอบอย่างอื่นมาหลายอย่างแต่มาจบที่ดนตรีตั้งแต่มัธยมนะฮะผมเริ่มสนใจเรื่องดนตรีปั๊บเนี่ยผมก็พยายามที่จะเหมือนแข่งกับตัวเองแข่งกับความรู้ต่างๆว่า
มันจะหมดเมื่อไหร่วะรู้ครบเมื่อไหร่อะไรประมาณ ครับ เนี้ยก็ตั้งแต่นั้นจนถึงบัดนี้ก็ยังรู้ไม่ครบครับก็ยังขาดความรู้อยู่เหมือนเดิมมันเหมือนเราค้นยังค้นไม่หมดคุยไม่หมดเราเลยสนุกกับการที่เรา จะค้นคว้าต่อไป จะค้นคว้าต่อไปก็เลยหลังจากชอบดนตรีอันนี้แล้วก็ไม่ได้ไปชอบอย่างอื่นเลยก็ทำทุกอย่างให้เกี่ยวข้องกับดนตรีทั้งหมดทั้งงานอดิเรกงานสะสมงานทุกอย่างของผมเนี่ยก็คือเกี่ยวข้องกับด้านดนตรีทั้งหมด อย่างหนึ่งที่ครูเบียร์เนี่ยให้ความสำคัญมากนั่นก็คือเรื่องของใจเสียงและภาษาช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมครับว่าทำไมถึงเป็น3สิ่งนี้ เรื่องใจก็คือความรักในศาสตร์ด้านนี้นะครับพอเราเข้ามาเริ่มศึกษาแล้วก็มีใจที่รักแล้วก็หวงแหนแล้วก็อยากที่จะส่งต่อความรู้ต่างๆให้กับเด็กรุ่นหลังเยาวชน ครับ แล้วก็พยายามรวบรวมความรู้มากๆอันนี้คือใจล้วนๆเพราะว่าบางอย่างอ่ะมันไม่ได้เงินมันทำด้วยใจอย่างเดียวเลยมันเสียเงินซะด้วยซ้ำอย่างเช่นการสะสมของโบราณเพื่อที่จะ เพื่อให้คนรุ่นหลังมีโอกาสได้เห็น ใช่ครับมันจะต้องใช้เงินแลกซื้อมาแข่งกันซื้อมาเสร็จแล้วเอามาซ่อมเสร็จแล้วต้องมามีสถานที่เก็บแล้วใครมาขอความรู้เราก็ต้องให้ความรู้อีกคืออันนี้มันใจล้วนๆแต่เราทำด้วยใจที่เราอยากจะทำนะครับแล้วก็เรื่องเสียงนะฮะเรื่องเสียงก็คือเป็นเอกลักษณ์เสียงเป็นคุณสมบัติพิเศษของเราอยู่แล้วซึ่งนักร้องแต่ละคนเนี่ยฮะมีคุณสมบัติที่ต่างกันมีเนื้อเสียงที่ต่างกันเพราะฉะนั้นของกรมศิลปากรเนี่ยเวลาเรามีการขับร้องโขนหรือว่าละครเนี่ยคาแรคเตอร์ของเสียงเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเหมือนนักร้องชายเนี่ยครั้งหนึ่งก็จะมี3คนคนหนึงก็จะเป็นตัวพระก็คือตัวดีตัวพระเอกอะไรประมาณเนี้ยอีกคนนึงก็จะต้องเป็นตัวร้ายแบบเนี้ยฮะหรือว่าเป็นหนุมานเป็นลิง ใช่ เป็นอะไรอย่างงี้เป็นยักษ์ ใช่ครับก็คือเป็นตัวร้ายเสียงเกลี้ยวกล่อมหรือว่าเป็นบทที่บทรักบทเลิฟซีนอะไรต่างๆทุกเสียงหยอดย้อยอะไรประมาณนี้ก็ต้องมีคาแรคเตอร์เสียงของแต่ละคนเพื่อให้เหมาะสมกับละครในช่วงนั้นๆอะไรประมาณนี้ครับมันไม่สามารถคนเดียวเนี่ยสามารถว่าทำได้ไหมทำได้นะแต่ว่ามันจะดีไหมมันจะดูแล้วมันต้องชัดเจนและส่วนตัวของอาจารย์เองคาแรคเตอร์เป็นตัวไหน ผมจะเป็นน่าจะเป็นตัวร้ายมากกว่ารักแรงโกรธแรงแบบนี้ฮะเมื่อนั้นหนุมานไม่ต้องสอนเสียโอ้โหอาจารย์ขอหนุมานที่อาจารย์เป็นเนี่ยเป็นพระเอกได้ไหมลองดูว่าพระเอกในคาแรคเตอร์อาจารย์จะได้ไหมเจ้านางตานีทองน้องแก้วเป็นคนแล้วพี่จะรักให้นักหนาก็เพราะทั้งสองอย่างอ่ะอาจารย์ครับก็ แต่อาจารย์จะถนัดไปทางตัวร้ายเกี้ยวกาดมากกว่าใช่ครับและเรื่องภาษาล่ะครับที่ให้ความสำคัญเรื่องภาษาเราเป็นผู้ส่งสารสู่ผู้ฟังเพราะฉะนั้นภาษาเป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยว่าเราจะต้องพูดชัดเจนคำไหนเป็นคำเป็นคำตายผมจะสอนลูกศิษย์เสมอถ้าใครเคยเรียนกับผมลูกศิษย์ก็จะผมลืมไปหมดแล้วนะคำตายเนี่ยผมจะมีทริคว่าจะต้องหยุดไว้อะไร1 วินาทีคำที่มันเป็นเสียงสั้นอะคำว่ารักจะน้องรักแต่ถ้าเราไม่หยุดนิดนึงอะมันเป็นรักไปภาษาของเราสละสลวยแล้วมีเปลี่ยนความยาวเปลี่ยนความหมายทันทีแบบนี้มันคำของเรามันเยอะมากๆครับวงมโหรีเกิดจากอะไรบนประเทศไทยนี้
วงมโหรีนะฮะคือก่อนหน้านี้ถ้าเราปูพื้นฐานเรื่องความรู้ทางด้านดนตรีทางด้านมนุษยวิทยาการดนตรีเนี่ยเครื่องดนตรีไทยเนี่ยก่อนหน้านี้มันไม่ได้มีรูปแบบที่ชัดเจนว่าเป็นวงอะไรแบบนี้ก็เรียกกันว่าวงพิณพาทย์ก็คือพิณบวกเครื่องตีก็เป็นพวกเครื่องปีพาทย์อะไรต่างๆมันเป็นการผสมกันซึ่งก่อนที่จะเป็นรัฐชาติมันก็เป็นดนตรีชนเผ่ามาต่างๆแล้วก็ชาวบ้านทั่วไปนี่แหละเล่นดนตรีอะไรกันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมราชสำนักก็เอามาหยิบจับมาเล่นก็ว่ากันไปตามชนเผ่าเผ่าไทยก็เล่นแบบนี้เผ่าลาวก็เล่นแบบนั้นแบบนี้ก็คือไม่มีหลักไม่มีเกณฑ์ไม่มีอะไรต่างๆจนกระทั่งเกิดการปฏิวัติทางวัฒนธรรมปีพศ2475ที่มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองเรื่องนี้ก็คือเป็นเรื่องหนึ่งในของคณะปฏิวัติที่ต้องการที่จะจัดระเบียบทุกอย่างที่เกี่ยวกับวัฒนธรรมไม่ได้ทำลายแต่เพื่อเป็นการจัดให้มันเป็นระเบียบแบบแผนแล้วก็ให้ต่างชาตินานาชาติมองเราว่าเราเป็นชาติที่มีอารยะไม่ใช่เป็นโฟล์กไม่ใช่เป็นพวกชนเผ่านะฮะก็มีการเทียบเคียงวงดนตรีอย่างวงดนตรีของสากลที่เขามีการพัฒนามาแล้วเป็นร้อยปีแบบนี้ครับก็เป็นวงซิมโฟนีวงออร์เคสตราวงควอเต็ตวงอะไรต่างๆมันก็มีเราก็ยึดโยงหลักเกณฑ์เหล่านี้แล้วก็มีการพัฒนาแต่ถามว่าก่อนหน้านี้เราก็มีมาบ้างไหมเราก็มีมาบ้างแล้ววงปีพาทย์เราก็จะมีลักษณะรูปแบบของเราเป็นแบบนี้วงเครื่องสายเราก็จะเป็นแบบนี้แต่พอมีการจัดระเบียบเนี่ยมันไม่ได้คำนึงถึงว่าเครื่องดนตรีมันจะต้องเท่านั้นเท่านี้มันคำนึงถึงเสียงทุ้มเสียงแหลมตำแหน่งที่นั่งของนักดนตรีจำนวนเครื่องดนตรีไม่ใช่มีซอด้วง3คันซออู้คันเดียวจะแค่5ตัวแบบนี้มันไม่ใช่ก็ยังมีอย่างละชิ้นแบบนี้ครับก็มาเล่นรวมกันก็เลยมีการจัดระเบียบที่เราอาจจะเคยเห็นในหนังโหมโรงว่าอึดอัดมากนักดนตรีไทยนาฏศิลป์ต่างๆอึดอัดมากอึดอัดเพราะว่าร้อยปีเราไม่เคยมีการพูดเรื่องนี้เราทำกันโดยอิสระเราไม่มีการนำบทละครไปตรวจแล้วสแตมป์ตาเราไม่เคยมีเหมือนถูกจำกัดมากขึ้นจำกัดความถูกต้องว่าแบบนี้ต้องถูกนะบางครั้งเพลงเรียกเหมือนกันเล่นไม่เหมือนกันจำนวนท่อนไม่เหมือนกันอันนั้นคือสิ่งที่มันเป็นภูมิปัญญาของคนในสมัยก่อนแต่เมื่อเราจะต้องเอาไปดีเฟนด์เราจะต้องเอาไปบอกให้โลกรู้ว่าเฮ้ยเพลงของเราเป็นแบบนี้นะมันก็จะต้องเกิดการบันทึกแล้วก็ตัดสิ่งที่มันไม่จำเป็นออกเพื่อที่จะรวมก้อนให้มันดูสง่างามมากขึ้นอะไรประมาณนี้ให้มันเป็นรูปแบบแผนมากขึ้นถูกไหมฮะก็มีการกำหนดวงดนตรีขึ้นมาทั้งหมด3วงนะฮะก็คือมีวงปีพาทย์วงมโหรีแล้วก็วงเครื่องสายวงปีพาทย์เนี่ยก็จะว่าด้วยเรื่องพระราชพิธีต่างๆที่ใช้เครื่องตีมีคนจำนวนมากอยู่ในพิธีใช้เครื่องหนักเสียงดังไกลอะไรประมาณนี้ระนาดเอกระนาดทุ้มกลองทัดคล้องตะโพนแบบนี้ฮะอันนี้จะใช้ในงานประเภทไหนก็เป็นส่วนใหญ่ก็จะเกี่ยวกับเรื่องพิธีกรรมแล้วก็พระราชพิธีต่างๆนะครับส่วนเครื่องสายแล้วก็มโหรีเนี่ยความจริงมีความใกล้เคียงกันซึ่งใช้ในการขับกล่อมนะฮะใช้เกี่ยวกับบริบทของการขับกล่อมซึ่งเครื่องสายเนี่ยก็จะเป็นพวกจะเข้ซอด้วงซออู้ขลุ่ยโทนลมนาแบบนี้เป็นวงเล็กไม่มีตีเป็นวงเล็กๆเป็นวงเล็กๆย่อมเคลื่อนย้ายสะดวกเล่นในบ้านทำบุญบ้านเล็กๆแบบนี้แต่พอมาเป็นวงมโหรีก็มีหลายนะมีมโหรีเครื่องเล็กมโหรีเครื่องคู่มโหรีเครื่องเดียวมโหรีเครื่องใหญ่มันก็มีหลากหลายขนาดซึ่งคำว่ามโหรีเนี่ยมันเป็นการรวมตัวกันระหว่างเครื่องดนตรีปีพาทย์เอามารวมกับเครื่องดนตรีประเภทเครื่องสายแล้วก็พอมาเป็นมโหรีแล้วมันก็มีการลดขนาดปีพาทย์ด้วย
เพื่อที่จะให้แมทชิ่งกันเสียงไม่ต้องโตมากระนาดเนี่ยจากระนาดปีพาดรางใหญ่แบบเนี้ยพอรางมโหรีลงมาเล็กลงระนาดทุ้มก็ใหญ่มาเล็กลงแบบเนี้ยก็คือมีลดสเกลแต่ว่าเริ่มแรกตอนนั้นเรายังไม่ได้มีการลดสเกลทางด้านเครื่องสายเข้ามาเราก็คิดว่าถ้าระนาดถ้าเครื่องปีพาดลดสเกลลงมาก็สู้กันได้กับเครื่องสายบาลานซ์นะฮะก็เกิดเป็นวงมโหรีขึ้นนะครับเรื่องมโหรีหลวงมันต่างยังไงกับมโหรีธรรมดาปกตินะความจริงไม่ได้ต่างมันเกิดการรวมเล่นระหว่างเครื่องปีพาดบวกเครื่องสายแต่มันเกิดขึ้นในวังหลวงนะฮะในสมัยรัชกาลที่7เป็นการรวมตัวของข้าราชบริพารใกล้ชิดของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวและก็พระนางเจ้าลำไพพรรณีซึ่งท่านเนี่ยมีความนิยมชมชอบเรื่องดนตรีไทยแล้วก็ดนตรีฝรั่งอยู่แล้วล่ะแล้วก็ท่านก็เลยรวมพระประยุรญาติและเหล่าข้าราชบริพารมาฝึกซ้อมเล่นดนตรีกันโดยที่มีครูดนตรีไทยคนสำคัญก็คือหลวงประดิษฐ์ไพเราะสอนศิลปะบรรเลงแล้วก็ครูดนตรีไทยของสำนักการสังคีตท่านอื่นๆเข้าไปร่วมบรรเลงขับร้องอยู่ด้วยอยู่ในนั้นก็เป็นการฟอร์มวงความจริงมันก็คือวงมโหรีแต่เป็นวงมโหรีของในหลวงในพระราชวังใช่ในของในหลวงฝึกซ้อมกันทุกวันพุธนะฮะทุกวันพุธที่วังสุขโขทัยแล้วก็ท่านพระราชดำริเรื่องว่าความจริงวงดนตรีของเราเนี่ยมันสามารถลดขยายสัดส่วนเครื่องดนตรีให้มันเล็กลงให้มันใหญ่ขึ้นได้แล้วก็เล่นเสียงที่แปลกๆขึ้นไปได้เพราะว่าเราเล่นกันเครื่องขนาดปกติเนี่ยมันมานานแล้วนะเราก็เลยหาลูกเล่นมาเล่นบ้างดีกว่าอะไรประมาณนี้เพราะว่าท่านเนี่ยชอบด้านดนตรีสากลเนี่ยท่านก็รู้แล้วว่ามีไวโอลินวิโอลาเชลโลดับเบิลเบสมันมี4ขนาดหน้าตาคล้ายๆกันมี4ขนาดแล้วก็เล่นไม่เหมือนกันก็เป็นมูลเหตุในการพัฒนาเครื่องดนตรีวงมโหรีหลวงเนี่ยเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกแล้วก็เหล่าเจ้านายต่างๆที่อยู่ในวงนั้นก็กลับไปแล้วก็ไปหาช่างมาทำซอมาทำอะไรต่างๆมาทำซอมาทำเป็นระฆังลาวทำให้เป็นเครื่องดนตรีแปลกๆเล็กบ้างใหญ่บ้างอะไรประมาณนี้แล้วก็ฝึกซ้อมกันเล่นเปิดพระตำหนักวังไกลกังวลหัวหินครับจึงเกิดภาพประวัติศาสตร์ครั้งนั้นขึ้นแล้วก็เรียกว่าเป็นวงมโหรีหลวงคือหลังจากเปิดพระตำหนักวังไกลกังวลแป๊บหนึ่งก็เกิดการปฏิวัติ2475ท่านก็เสด็จไปประทับอยู่ที่ประเทศอังกฤษวงดนตรีไทยวงนั้นก็แตกกระสานซ่านเซนไม่เหลือเขาโครงไม่เหลือแม้แต่เครื่องดนตรีไม่เหลือพระประยุรญาติหรือว่านักดนตรีไทยก็แตกกันไปหมดแตกระแหงกันไปครับโชคดีที่ก็มีรูปภาพนั่นแหละฮะรูปเดียวที่ปรากฏว่าเคยเล่นอยู่ในวันที่เปิดพระตำหนักแล้วก็หลังจากนั้นก็2472ใช่ไหมฮะแล้ว2475ปฏิวัติก็3ปีหลังจากนั้นก็ไม่มีจนปัจจุบันเหรอครับจนปัจจุบันก็ไม่มีใครรู้ว่าเสียงมันเป็นยังไงก็มีแต่รูปภาพครับแล้วมันมีแต่เสียงในหัวว่ามันน่าจะเป็นแบบนั้นแบบนี้อะไรประมาณนี้ครับก็เลยเกิดแรงบันดาลใจที่ผมอยากจะให้มันมีการพัฒนาเกิดขึ้นก็เลยนำพัฒนาต่อมโหรีหลวงในวันนี้ไม่ได้ปรากฏอยู่ในรูปแบบที่สมบูรณ์ให้เราได้เห็นและได้ยินโดยตรงสิ่งที่เหลืออยู่คือร่องรอยทั้งในเอกสารและความทรงจำของครูดนตรีและองค์ความรู้ที่กระจัดกระจายอยู่ในหลายส่วนฮะคำถามสำคัญไม่ใช่แค่มันเคยเป็นอย่างไรแต่คือเราจะทำมันกลับมีชีวิตอีกครั้งได้อย่างไรแล้วมันแตกต่างยังไงฮะการฟื้นฟูของอาจารย์กับวงมโหรีหลวงสมัยก่อนที่มันหายไปละอาจารย์คิดว่ามันมีความแตกต่างเกิดขึ้นไหมคือผมตั้งธงที่แนวคิดของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวที่มีแนวคิดเรื่องการย่อขยายเครื่องดนตรี
แล้วเราก็มองย้อนไปว่าสมัยนั้นอ่ะพระประยุรญาติมีอยู่ประมาณ10 กว่าคนนะ10 กว่าคนที่อยู่ในนั้นอ่ะก็เครื่องดนตรีที่จะย่อขยายไปได้มันก็ไม่มากนักแต่มีเครื่องดนตรีอยู่ชิ้นเดียวที่ย่อขยายครบทั้ง4 ขนาดและปรากฏอยู่ในนั้นก็คือซออู้หลีบซออู้เพียงอซออู้กลางและก็ซออู้ทุ้มเมื่อก่อนไม่ได้เรียกว่าซออู้ทุ้มซะด้วยซ้ำเรียกว่าซอครกซอโองแบบเนี้ยฮะทำไมต้องเรียกแบบนั้นนะฮะเพราะว่ากะโหลกซอถ้าเป็นขนาดปกติก็ทำด้วยมะพร้าวเนาะแต่ว่าพอใหญ่เนี่ยสูงทั้งหมด1.80 เนี่ยทำด้วยครกตำข้าวครกตำข้าวเรียกตามวัสดุที่ใช้วัสดุที่ใช้ทำด้วยครกตำข้าวแล้วครกเนี่ยมันไม่ทะลุไงก็เจาะให้ทะลุแล้วก็หุ้มหนังข้างหนึ่งแล้วก็หาคันซอมาเสียบแล้วก็นั่งสีบนเก้าอี้สูง1.80 ครับก็คือทั้งหมดทั้งมวลนี่คืออาจารย์เบียร์เองก็อิงจากภาพประวัติศาสตร์เป็นเรื่องราวของที่มันผ่านมาแล้วเอามาคิดเอาแนวคิดของท่านว่าท่านต้องการย่อขยายเครื่องดนตรีโดยที่มีดนตรีสากลเนี่ยนะวงดนตรีสากลวงซิมโฟนีออร์เคสตราเป็นแม่แบบพัฒนามาเราก็ดูมีไวโอลินวิโอลาเชลโลดับเบิลเบสแล้วก็พัฒนามาได้แล้วมีซออู้หลีบซออู้เพียงอซออู้กลางซออู้ทุ้มเพราะฉะนั้นในเมื่อเครื่องดนตรีชิ้นนี้มี4 ชิ้นเครื่องดนตรีชิ้นอื่นก็ต้องมี4 ชิ้นเหมือนกันคราวนี้ผมก็พยายามรวบรวมเครื่องดนตรีที่ปรากฏอยู่ในประเทศไทยเลยทั้งที่ผมสะสมไว้จำนวนหนึ่งแล้วก็ตามหน่วยงานต่างๆที่ปรากฏอยู่ในโซเชียลบ้างหรือว่าผมไปพบเจอตามพิพิธภัณฑ์ต่างๆปรากฏว่ากระแสพระราชดำริเนี่ยเป็นเทรนด์เป็นเทรนด์ที่ทำให้นักดนตรีไทยเนี่ยในยุคนั้นเริ่มหันมาทำเครื่องดนตรีชิ้นเล็กกันไว้บ้างแล้วความจริงผมก็ไม่ได้ปักใจเชื่อซะ100%ว่าทั้งหมดเนี่ยจะเกิดขึ้นรวบรัดตัดตอนมาในสมัยรัชกาลที่7นะผมคิดว่าการย่อขยายเครื่องดนตรีเนี่ยมันน่าจะเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้บ้างแล้วก็ท่านเห็นท่านก็เลยคิดที่จะทำต่อแต่ว่าก็ไม่มีหลักฐานไม่มีประวัติศาสตร์ไหนเพราะฉะนั้นโอเคผมก็นั่งลิสต์เลยว่ามีอะไรแล้วบ้างอะไรที่ยังไม่มีเนาะผมก็มาพัฒนาเพิ่มเติมให้มันครบทั้ง4 ชิ้นก็กลายเป็น36 ชิ้น36 ชิ้นแล้วก็อันนี้การพัฒนาเนาะการพัฒนาเราจะต้องจำกัดว่ามันจะเรียกชื่ออะไรล่ะก่อนหน้านี้มันก็เรียกต่างๆนานามาตามลักษณะของมันแค่อย่างเดียวแต่ตอนนี้มันแตก4ใช่มันแตก4พอมันแตก4เราจะต้องมีชื่อมันให้มันรู้ว่ามันเป็นขนาดไหนผมก็ได้ตั้งชื่อเอาของเก่ามาบ้างตั้งมาใหม่บ้างอย่างเช่นชื่อว่าลีบเนี่ยซอลีบเนี่ยก็คือลีบหมายถึงว่าเล็กลีบซอลีบคุยลีบมันชื่อเดิมมันมีอยู่แล้วซอด้วงหลีบมันมีอยู่แล้วซออู้หลีบเขาเรียกกันมาแล้วเพราะฉะนั้นขนาดเล็กทั้งหมดใช้ลีบใช้ชื่อลีบหมดเลยใช้ชื่อลีบหมดเลยพอคราวนี้ขนาดมาตรฐานมันต้องใช้ชื่ออะไรดีก็มาคิดถึงขลุ่ยลีบเล็กพอขนาดขึ้นมานิดนึงเป็นขลุ่ยเพียงเพราะฉะนั้นใช้คำว่าเพียงไปให้หมดเพราะว่ามันเล่นวงเครื่องสายมันใช้บันไดเสียงเพียงอยู่แล้วมันก็เล่นเพียงทั้งหมดใช้ชื่อตามท้ายมันว่าซอด้วงเพียงซออู้เพียงจะเข้เพียงให้มันรู้ว่าขนาดมาตรฐานเนี่ยเรียกว่าเพียงส่วนขึ้นมาอีกนิดนึงขนาดเป็นซอกลางเรียกว่ากลางผมก็ยึดโยงกับซอด้วงซึ่งมีการเรียกว่าซอกลางขึ้นมาก็เลยใช้ขนาดที่สูงขึ้นใหญ่ขึ้นกว่าเพียงทุกอย่างว่ากลางหมดยกเว้นขลุ่ยอย่างเดียวที่เขามีชื่อเขามาแล้ว
ตั้งแต่โบราณตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5เขาชื่อว่าอู้มาแล้ว ขลุ่ย ขลุ่ยอู้เล่นในวงบิพาทดึกดำบรรพ์ใน ครับ สมัยรัชกาลที่ ครับ 5เล่นมาแล้วผมก็ยังให้เขาชื่อเดิม ไม่เปลี่ยนเขาเป็นกลาง ให้เขาเป็นอู้เหมือนเดิมแต่เครื่องมืออื่นที่ยังไม่มีชื่อ ผมตั้งชื่อให้เป็นกลางหมดเลย ครับ ส่วน ชิ้นใหญ่สุด ชิ้นใหญ่สุดตัวใหญ่สุดของซออู้ที่มันมีมาตั้งแต่โบราณเนี่ยมันชื่อว่าซอครกเราจะทุกอย่างด้วงครกอะไรก็ไม่ได้ใช่ไหมเอาคาแรคเตอร์เสียงเขาดีกว่าคาแรคเตอร์เสียงเขามาอันนี้เป็นคนตั้งใหม่เองเลยให้ชื่อว่าทุ้มอู้ทุ้มด้วงทุ้มแบบเนี้ยพอทุ้มเสร็จมันก็จะรู้ทันทีว่ามันทุ้มที่สุดใน4ชิ้นเนี่ยมันก็คือชิ้นที่ใหญ่ที่สุดใช่ครับก็เลยตั้งชื่ออันนี้เรื่องการกำหนดชื่อนะให้เรียกเหมือนกันเพราะว่าไม่นั้นมันก็จะลักลั่นว่าเฮ้ยอันนี้เรียกอะไรแสดงว่า36ชิ้นนี้ก็คือแล้วมันจะแตกต่างกับวงมโหรีเดิมไหมฮะวงมโหรีเดิมเนี่ยมันเป็นวงที่อย่างเช่นวงมโหรีเครื่องเดียวก็จะมีเครื่องชิ้นเดียวขนาดถ้าเราเรียกขนาดเพียงอแบบชิ้นเดียวทั้งหมดแล้วก็ถ้าเป็นเครื่องคู่ก็มีซอด้วง2ซออู้2มีระนาด1ระนาดทุ้มมีค้องเล็กค้องใหญ่แบบเนี้ยแล้วก็เครื่องใหญ่ก็จะมีทุ้มเหล็กเอกเหล็กมโหรีเข้ามาประกอบอะไรประมาณเนี้ยซึ่งพอเราเล่นในวงมโหรีเครื่องใหญ่เสียงมันก็จะได้เสียงแบบแนวเดียวเพราะว่าทุกเสียงก็จะเล่นกันไปเหมือนกันเพราะว่ามันไม่มีเครื่องดนตรีขนาดอื่นมาเลยนะแต่วงมโหรีหลวงเนี่ยพอมันมี4ขนาดเนี่ยไม่ใช่ว่าตั้งเสียงแบบเดียวกันนะตั้งเสียง4แบบนะครับยิ่งขนาดเล็กลงเสียงก็จะต้องสูงขึ้นไป4เสียงไปเรื่อยๆจนกระทั่งว่าซอด้วงหลีบเสียงเหมือนจิ้งหรีดเล็กก็คาแรคเตอร์มันก็เป็นแบบนี้ก็ต้องให้เป็นแบบนั้นนิ้วมือเป็นแบบนั้นเป็นแบบไหนคาแรคเตอร์วิธีการเล่นไม่ใช่ว่าเล่นเหมือนกันเราต้องรู้ว่าเสียงแหลมเนี่ยถ้ามันเล่นอยู่ตลอดเวลาหรือว่าเล่นอะไรมันน่ารำคาญแล้วไอ้อู้ซออู้เนี่ยที่ทุ้มสูงเนี่ยถ้าเล่นอยู่ตลอดเวลามันก็เหมือนโอ้โหเหมือนคังคกแบบอึ้งไปหมดเลยเพราะฉะนั้นมันคือการพัฒนาต่อที่เราจะต้องมาบอกว่าเครื่องนี้มันเล่นยังไงมันก็เข้าอีหลอบเดียวกับวงซิมโฟนีคอนดักเตอร์ใช่หยุดต่อไปอันนี้มาต่อไปมันจะต้องเป็นแบบนั้นไทยเราวงดนตรีมโหรีหลวงเนี่ยก็จะต้องเป็นแบบนั้นคราวนี้ผมก็พยายามรวบรวมเครื่องดนตรีที่ปรากฏอยู่ในประเทศไทยเลยโอเคครับวันนี้ก็มาถึงพิพิธภัณฑ์เครื่องดนตรีเรือนวิยางซึ่งเป็นบ้านของผมที่สะสมเครื่องดนตรีแล้วเดี๋ยวเราจะตามไปดูกันว่ามีเครื่องดนตรีแล้วก็มีของสะสมอะไรที่พิเศษกันบ้างครับจุดเริ่มต้นในการทำพิพิธภัณฑ์ของผมเริ่มต้นผมไปได้เครื่องดนตรีไทยจากบ้านคุณครูประสิทธิ์ถาวรซึ่งตอนนั้นคุณครูประสิทธิ์ได้เสียชีวิตไปแล้วก็คุณย่าซึ่งเป็นภรรยาของครูประสิทธิ์ถาวรเนี่ยได้มอบเครื่องดนตรีไทยจำนวนมากให้ผมเพื่อที่จะเอาไปซ่อมใช้งานอะไรต่างๆผมได้รับเครื่องดนตรีไทยมาจำนวนเยอะมากนะครับพอผมได้มาปั๊บผมก็นำมาจัดเรียงดูเกิดความที่อยากจะศึกษาว่าเครื่องดนตรีไทยในแต่ละช่างเป็นอย่างไรของดุริยบันมีทั้งหมดกี่ช่างมีลักษณะเป็นอย่างไรซอคือเครื่องดนตรีกลุ่มแรกที่ผมสะสมอันนี้คืออันนี้ส่วนหนึ่งนะฮะอยู่ตามตู้ต่างๆนับแล้วประมาณอย่างละร้อยคันเป็นพวกซอกลุ่มดุริยบันแล้วก็มีสัดส่วนมีช่างต่างๆนานาแล้วก็มีซออื่นๆด้วยเครื่องดนตรีกลุ่มที่2ที่ผมสะสมก็คือจะเข้
ก่อนหน้านี้เครื่องดนตรีไทยเนี่ยก็จะมีเป็นระบบเสียงถ้าเป็นกลุ่มเครื่องสายนี่ก็จะเป็นระบบเสียงเพียงอนะครับก็ตอนหลังก็จะมามีการพัฒนาเป็นเครื่องลีบแล้วก็ที่ผมได้พัฒนาขึ้นในบางเครื่องดนตรีก็เป็นเครื่องขนาดกลางแล้วก็เครื่องขนาดใหญ่ที่เรียกว่าทุ้มนะครับก็มีหลากหลายขนาดซึ่งแนวคิดเนี่ยมันไม่ได้มาจากผมทั้งหมดนะฮะมันเป็นร่องรอยที่ทั้งครูบาอาจารย์แล้วก็ทั้งเจ้านายหลายท่านได้สรรสร้างขึ้นมาผมมีหน้าที่มาประติดประต่อเรื่องราวแล้วก็สร้างเพิ่มให้ครบเป็นสมบูรณ์โซนนี้จะเป็นกลุ่มเครื่องดนตรีจะเข้โบราณบางตัว100 กว่าปีบางตัว200 กว่าปีบางตัว300 กว่าปีก็อาจจะเป็นไปได้หรือบางตัวอาจจะอยู่ในสมัยรัชกาลที่5อะไรประมาณนี้นะฮะก็มีสัดส่วนที่แตกต่างกันส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นเครื่องดนตรีในยุคเดียวกันในยุคที่ยังไม่ได้มีการจัดระเบียบเรื่องสัดส่วนเครื่องดนตรีก็จะมีเห็นไหมฮะอย่างเช่นตัวนี้ยาวมากแล้วก็ใหญ่ด้วยบางตัวก็อ้วนบางตัวก็เนี่ยอันนี้กลุ่มเครื่องดนตรีที่มีสัดส่วนที่ค่อนข้างใหญ่อันนี้คือยุคแรกของเครื่องดนตรียุคที่2ที่ผมจะพามาดูก็คือเป็นยุคที่มีการพัฒนาสัดส่วนให้มีสัดส่วนคงที่เห็นไหมฮะส่วนยุคถัดมาคือยุคสุดท้ายก็คือยุคที่มีการผลิตซ้ำเครื่องดนตรีอยู่ในระบบโรงงานเครื่องดนตรีสุดท้ายที่มาสะสมนี่ก็คือเป็นขิมตอนแรกผมไม่ชอบเลยขิมเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่เครื่องดนตรีไทยมันเป็นเครื่องดนตรีจีนจนได้เจออาจารย์จักรีมงคลได้ไปเจอขิมตัวหนึ่งที่สนามหลวงแล้วผมก็ชี้ให้อาจารย์จักรีซื้อว่าอาจารย์ชอบขิมอาจารย์ซื้อหลังจากอาจารย์จักรีซื้อเรียบร้อยแล้วอาจารย์เดินเล่าความพิสดารความน่าสะสมความน่าสนใจของขิมต่างๆทำให้หลังจากนั้นผมได้สะสมขิมเยอะมากนอกจากเครื่องดนตรีแล้วในคลังเครื่องดนตรีผมที่นี่แล้วนะครับผมยังมีเครื่องดนตรีอีกหลายส่วนที่อยู่ทางในบ้านด้านในนะครับเป็นเครื่องดนตรีสำคัญที่ทำด้วยงาช้างเป็นอุปกรณ์เครื่องดนตรีต่างๆมีเครื่องดนตรีประกอบต่างๆตู้นี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเครื่องดนตรีสำคัญนะครับที่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเครื่องดนตรีที่เป็นงาช้างแล้วก็จะเป็นเครื่องดนตรีที่สำคัญผมจะต้องเก็บไว้ในตู้นี้ทั้งหมดซอคันนี้เดิมทีนะฮะผมประกอบร่างขึ้นมาเองเริ่มตั้งแต่ได้กะโหลกของคุณครูประเวศกุมุตมาเป็นกะโหลกซอหลีบเล็กซึ่งเนี่ยอันนี้ก็เป็นร่องรอยว่าเขาทำซอหลีบกันมาตั้งแต่โบราณแล้วนะฮะพอได้มาปั๊บผมก็ได้ชิ้นนี้มาอีกซึ่งเป็นชิ้นที่เหมาะสำหรับซอหลีบเหมือนกันอันนี้เป็นชิ้นเก่าโบราณเลยนะครับแล้วก็ผมก็หาชิ้นอื่นมาประติดประต่อกันจนกระทั่งครบเป็นคันโดยยึดสัดส่วนเดิมก็คือความยาว60เซนเนี่ย2คันอันนี้ซอหลีบอันนี้เป็นซอขนาดปกติซอขนาดนี้ก็เป็นซอเก่าโบราณมาตั้งแต่เดิมต่อมาเรื่องระนาดนะครับระนาดโบราณเนี่ยก็จะมีสัดส่วนมากมายนะฮะมากมายแล้วแต่เพราะว่าเราไม่ได้ทำในระบบโรงงานแต่พอประมาณสมัยรัชกาลที่5เนี่ยมีการคำนวณสัดส่วนอย่างชัดเจนว่าระนาดมโหรีจะต้องมีสัดส่วนประมาณนี้ระนาดปี่พาทย์จะต้องมีสัดส่วนประมาณนี้เพราะฉะนั้นจึงเกิดการระบบโรงงานเกิดการผลิตซ้ำเกิดการวาดแบบที่มาตรฐานระนาดที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นระนาดสัดส่วนมโหรีระนาดรางนี้เป็นระนาดขนาดมโหรีแบบโบราณสัดส่วนก็เล็กกว่าที่จะขยายมาเป็นรังมโหรีสมัยปัจจุบันผมได้มาในสภาพที่สมบูรณ์เลยในส่วนของเครื่องดนตรีที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้ก็เป็นเครื่องดนตรีที่เป็นประกอบงาไม้วัตถุดิบที่นำมาทำเครื่องดนตรีไทยเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นของที่หายากมีคุณค่ามีพุทธคุณมีเสน่ห์อะไรต่างๆอยู่ในตัวพอมารวมกันแล้วก็เกิดความศักดิ์สิทธิ์แม้แต่กะลามะพร้าวซอก็เป็นหนึ่ง
ในของศักดิ์สิทธิ์นั้นเหมือนกันเพราะว่าปกติมะพร้าวซอที่คนทุกคนรู้จักกันก็จะล้วนแล้วแต่เป็นมะพร้าวที่กลมๆถูกไหมฮะพอมันมีเบี้ยวบูดมีปูดขึ้นมา3ปูดแบบนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นของแปลกแล้วก็ของศักดิ์สิทธิ์ในสมัยก่อนครับส่วนไม้ระนาดอันนี้ผมถือว่าเป็นของมงคลมากครับเพราะว่าไม้ระนาดงาช้างก้านก็เป็นงาช้างส่วนหัวตีก็เป็นงาช้างช่างได้ผลิตขึ้นมาทั้งหมด2คู่นะฮะคู่หนึ่งได้ถวายสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพอีกคู่หนึ่งก็ผมก็ได้มาก็ไม่ได้ใช้บรรเลงอะไรก็เก็บไว้เหมือนเก็บไว้เป็นบูชาไว้นะฮะนี้ก็เป็นชั้นที่2นะครับของบ้านของผมที่สะสมเครื่องดนตรีไทยแล้วก็มีคอลเลกชันอื่นๆอีกมากมายนะครับโซนด้านนี้ก็จะเป็นโน้ตดนตรีนะฮะทฤษฎีสากลนะครับแล้วก็ปกิณกะเรื่องราวเกี่ยวกับวัฒนธรรมต่างๆเทปนี้ราว 5,000 ม้วนนะครับเป็นเทปที่เกี่ยวข้องกับดนตรีและวัฒนธรรมทางดนตรีวงมโหรีหลวงที่เราได้พัฒนาจะเข้ขึ้นมานะครับถามว่าจะเข้ทั้ง4ตัวนี้เป็นจะเข้ที่มีมาตั้งแต่ดั้งเดิมแล้วผมไม่ได้พัฒนาผมไม่ได้ทำอะไรขึ้นใหม่เลยในเรื่องเกี่ยวกับการขยายสัดส่วนของจะเข้โบราณเขาทำมาเรียบร้อยแล้วส่วนวิธีการในการบรรเลงซึ่งแต่ละตัวเนี่ยมีวิธีการที่แตกต่างกันมีช่วงเสียงที่ต่างกันทำให้จะเข้เนี่ยมีมิติต่างๆเกิดขึ้นเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูว่าการบรรเลงจะเข้4ขนาดในเพลงจีนขิมใหญ่ทางบ้านพระริยโกศลเนี่ยครับว่าจะเป็นอย่างไรมีวิธีการอย่างไรหลายคนอาจจะได้ทางนี้มาแล้วนะครับแต่เมื่อมาฟัง4ตัวก็ลองมาฟังกันดูว่าจะเป็นอย่างไรครับผมก็ได้เอาเครื่องดนตรีจากเข้4ชิ้นนะ4ขนาดลีบเพียงอกลางทุ้มไปเล่นพร้อมกันแล้วผมก็กำหนดว่าจะเข้ตัวเนี้ยเล่นยังไงเสียงออกมาแบบมันเสียงออกมาช่วงเสียงมันกว้างมากอะเพราะว่ามันมีตั้งแต่เลนส์มันกว้างกว้างมากแล้วก็มันไม่ใช่เป็นแค่ตัวเดียวแค่เรารู้สึกอย่างเดียวเนาะใช่แล้วก็มันน่าฟังอะพอไปฟังจะเข้ทุ้มมันก็เล่นไปอีกแบบหนึ่งมันก็กลอซะส่วนใหญ่หยุดกลอห่างแล้วก็ซึ่งมันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนอันนี้ก็เป็นการทดลองว่าเฮ้ยต่อไปอ่ะมันควรจะต้องเป็นแบบนี้อันนี้เราให้เล่นไปกันตลอดนะแต่ว่าถ้ามันมีหยุดบ้างแล้วไปเล่นอยู่บางที่อะไรประมาณนี้ซึ่งผมไม่ได้ถนัดเลยนะทางด้านสากลก็หวังว่าต่อไปเนี่ยพอคือผมเป็นจะมีใครมาช่วยพัฒนาให้มันเป็นรูปแบบมาตรฐานเกิดสิ่งใหม่ๆแต่พื้นฐานด้วยความเป็นดนตรีไทยใช่ครับแต่ตอนที่ฟื้นฟูมาเสร็จสิ้นแล้วก็บรรเลงครบวงครั้งแรกเมื่อต้นปีนี้นะฮะวันที่10 มกราเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนาวงมโหรีหลวงให้ฟื้นกลับคืนมาในเกือบร้อยปีอะเราจะมาทำคนเดียวทุกอย่างเราก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นก็อาศัยครูบาอาจารย์บอกบ้างรุ่นพี่บ้างขอคำแนะนำบ้างอะไรประมาณนี้แต่ผมจะทำเครื่องดนตรีที่ผมถนัดเนี่ยไว้
ให้มันมีซะก่อน ครับ ถ้ามันมีเนี่ยใครก็จะจับไปเล่นได้แล้วผมเปิดเผยหมดเลยนะซออะไรขนาดเท่าไหร่ผม พร้อมที่จะ ผมให้หมดเลยบอกให้ช่างเข้าไปทำให้ไปทดลองเล่นหมดเลย เพราะวิธีการคำนวณไม่ใช่ว่านึกจะยาวจะสูงจะอ้วนจะเตี้ยอะไรเท่าไหร่ก็ได้เครื่องดนตรีโบราณเนี่ยจะมีสัดส่วนถ้าทางมนุษยวิทยาเขาจะเรียกว่าสัดส่วนทองคำสัดส่วนทองคำเนี่ยคือสัดส่วนที่มันพอดิบพอดีดูแล้วดูอีกก็สวยสัดส่วนทองคำเนี่ยจะเกิดอยู่ในยุคในการพัฒนาโดยราชสำนักน่าจะประมาณต้นรัชกาลที่5เป็นต้นมามีการพัฒนาเครื่องดนตรีที่มีการกำหนดสัดส่วนอย่างสวยงามมีประกอบงาอะไรต่างๆซึ่งเครื่องดนตรีเหล่านี้ที่ผมได้มานะซอลีบซอเพียงอเนี่ยมีสัดส่วนที่มันยึดโยงกันอ่ะมันไม่ใช่ว่าจะทำเล็กเท่านี้ไม่ใช่คิดขึ้นมาเองแล้วทำไม่ใช่จะทำใหญ่เท่านี้ไม่ได้เราจะต้องไปศึกษาเหมือนรีเสิร์ชเลยว่าขนาดเท่าไหร่จนรู้ว่าขนาดซอนี้ไปซอนี้ไปขนาดนี้ขนาดเนี้ยมันมีสัดส่วนที่เขาคำนวณมาแล้วอย่างเช่นซออู้ผมยกตัวอย่างเนาะซออู้เนี่ยผมมีซออู้หลีบของโบราณมาเป็นช่างเดียวกันกับซออู้เพียงอซึ่งขนาดถัดมาเนาะแล้วผมต้องการคำนวณว่าซออู้กลางเท่าไหร่ซออู้หลีบ60เซนซออู้เพียง80นะ60 80แล้วก็พอซออู้กลาง1.20 เมตรแล้วทุ้มล่ะทุ้มมันจะต้องเท่าไหร่ผมก็คำนวณใช้หลักการทางคณิตศาสตร์เนาะเพิ่มที่เท่าครึ่งไปเรื่อยๆพอเราคำนวณได้สัดส่วนเรียบร้อยหมดแล้วเราลองมารีเช็คโอ้โหคือขนลุกว่าการขยายสัดส่วนของซออู้เป็นการขยายสัดส่วนแบบเดียวกับไวโอลินวิโอลาเชลโลดับเบิลเบสเลยเป๊ะเลยวิธีการเดียวกันสัดส่วนเท่ากันแบบเดียวกันนั่นแสดงว่าทฤษฎีอาจารย์ถูกที่คิดไว้คือตอนแรกเราไม่นึกว่ามันจะถูกหรือจะผิดเราขยายไปให้ช่างทำเนาะเราก็ขยายไปมันจะต้องเท่าไหร่ครับอาจารย์อย่างนู้นอย่างนี้ช่างก็ถามมาเพราะโอเคเดี๋ยวผมตั้งเครื่องแต่ละเครื่องแล้วลองขยายดูซิอะไรประมาณนี้ปรากฏว่าสิ่งที่ค้นพบเนี่ยมันก็เท่ากันพอคราวนี้มาพูดถึงเรื่องการพัฒนาอีกซอด้วงซออู้เนี่ยมันมีอยู่เดิมอยู่แล้วแต่แค่เราแค่ฟื้นฟูให้มันครบเนาะซอด้วงคราวนี้ขนาดมันผมมีอยู่แค่3ซอมีหลีบมีเพียงมีกลางไม่มีทุ้มทุ้มไม่เคยเกิดขึ้นเลยไม่มีขึ้นเลยไม่เคยเกิดขึ้นบนโลกใบนี้ไม่มีเลยซึ่งผมก็คำนวณซึ่งมันห่างกันไม่มากเองมันห่างกันไม่มากระหว่างลีบเพียงกลางห่างกันแบบนิดมีคนถามว่าในเมื่อซออู้สูง1.80 ทำไมซอด้วงไม่สูง1.80 ด้วยมันจะได้บาลานซ์ผมก็ก็คิดในใจว่าคือขยายได้ไหมว่าให้มันเป็น1.80 เท่ากันแบบเนี้ยคิดไปคิดมาแล้วดูจากของเดิมมันไม่ได้เพราะอะไรทำไมมันไม่ได้ทำไมอันนี้ขยายไปทีละนิดก็มาตกผลึกในใจสิ่งที่สำคัญที่โบราณเขาซ่อนไว้มันคืออัตลักษณ์ของเสียงว่าถ้าเราขยายซอด้วงซึ่งมีเสียงแหลมเนี่ยไป1.80 เสียงมันก็จะเป็นซออู้ไปไงเพราะว่าหน้ามันจะต้องใหญ่เหมือนกันเพราะฉะนั้นแค่2เครื่องนี้เราก็รู้ทุกเครื่องแล้วว่าโอเคนั้นสิ่งหนึ่งที่ควรคำนึงในการพัฒนาเครื่องดนตรีอีกก็คือคาแรคเตอร์เสียงเอกลักษณ์ของเสียงอัตลักษณ์ของเสียงมันจะต้องคงอยู่เหมือนเดิมวันที่ได้เล่นต่อหน้าพระที่นั่งนั่นเป็นครั้งแรกที่หายไปแล้วเกือบ100 ปีมีความหมายยังไงครูบ้างคือใจตัวเองเหมือนเราได้ส่งงานวิจัยงานค้นคว้าของเรากับพระองค์ท่านซึ่งพระองค์ท่านให้ความสนใจมากเพราะว่าก่อนหน้านี้พระองค์ท่านก็เคย
เห็นเครื่องดนตรีชิ้นเล็กชิ้นน้อยหลีบแบบเนี้ยที่ทั้งมีคนมาถวายทั้งที่อยู่ในพระราชวังพระราชวังก็เห็นมาแล้วก็พอเรามาอธิบายผมมาอธิบายว่ามันคือเครื่องดนตรีเรียกว่าหลีบมันเล่นเสียงมันจะสูงขึ้นอย่างนู้นอย่างท่านก็นึกขึ้นว่าก็เคยมีเคยเห็นครูท่านยังไม่เคยบอกว่ามันจะเล่นยังไงอะไรประมาณนี้แล้วก็พอเล่นท่านก็คือกราบบังคมทูลให้ท่านร่วมวงในครั้งนั้น1เพลงแล้วก็มีสมาชิกวงมโหรีหลวงที่เป็นจากสำนักการสังคีตก็เล่นกันในพระตำหนักชมดงซึ่งพระตำหนักชมดงนี้ต้องเกริ่นกล่าวนิดนึงว่าพระตำหนักชมดงเนี่ยเป็นพระตำหนักของพระนางเจ้าลำไพพรรณีซึ่งเป็นบั้นปลายชีวิตของพระองค์ท่านที่ท่านได้มาปลูกพระตำหนักอยู่ที่หัวหินนะฮะแล้วก็เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของท่านก็เลยใช้สถานที่นี้ครับเป็นสถานที่ในการบรรเลงแล้วก็เชิญเสด็จพระราชดำเนินโดยได้รับความสนับสนุนเอื้อเฟื้อแล้วก็เป็นผู้ใหญ่ที่มีส่วนผลักดันช่วยแล้วก็อยู่เบื้องหลังในการพัฒนาวงมโหรีหลวงนี้คือท่านวรพจน์สนิทวงศ์ณอยุธยาคุณพัชรินทร์สนิทวงศ์ณอยุธยาแล้วก็ท่านผู้หญิงวิลาวันวิลานุวัฒน์ซึ่งท่านเหล่านี้ครับพร้อมครอบครัวได้ซัพพอร์ตว่าอาจารย์ทำไปเลยเบียร์ทำไปเลยเบียร์คิดว่าอะไรทำไปเลยถ้ามีติดขัดปัญหาอะไรบอกผมคือมันทำให้เราจากเราอยู่คนเดียวเราทำคนเดียวแล้วมันไม่ได้ผมเป็นตัวคนเดียวอ่ะมันไม่มีแรงสนับสนุนแรงกำลังใจไม่มีใครหรอกแบบว่าทำแล้วว่าจะมาเล่นตามอะไรแบบนี้แต่พอท่านเข้ามาสนับสนุนแล้วก็เชิญเสด็จมาร่วมทรงดนตรีแล้วก็ร่วมทอดพระเนตรมาทอดพระเนตรวงมโหรีหลวงแบบนี้คือมันทำให้โอเคมันคอมพลีทอ่ะสิ่งที่เราคิดค้นมาเริ่มจากศูนย์เริ่มจากเห็นภาพแค่ภาพเดียวเองว่าภาพนี้เกี่ยวข้องกับรัชกาลที่7แล้วก็อยากจะทำภาพนี้ให้มันเกิดขึ้นอีกครั้งจนกระทั่งได้ฟื้นฟูผมทำใหม่หลายอย่างมากนะผมทำใหม่คุยคุยทุ้มแล้วก็ระฆังราวก็เป็นระฆังอย่างฝรั่งตีแล้วเสียงเหมือนระฆังราวของฝรั่งเลยแล้วก็ซออู้ทุ้มซอด้วงทุ้มทำใหม่ฟื้นฟูหลายอย่างมากเลยแต่ละประเภทนี่ก็แตกเป็น4ชิ้นทั้งหมด4เสียงทั้งหมดใช่ครับถือว่าประสบความสำเร็จไหมครับตามความรู้สึกของอาจารย์ถือว่าประสบความสำเร็จมากแต่ยังไม่ได้ประสบความสำเร็จแบบซะทุกอย่างเพราะว่ามันต้องเกิดการพัฒนาเพิ่มเติมในผมเนี่ยยังคิดอยู่เลยว่านักร้องเนี่ยมันจะต้องมีคอรัสนะมันเสียงมันก็ยังมีแบบเสียงเสียง3เสียง5คู่นั้นคู่นี้ดนตรีมันมี4เสียงแน่เราก็จะต้องมีแบบซูบาโนออโต้อะไรต่างๆบ้างแล้วก็จะต้องแบบยืนร้องกันเป็นแถวๆแบบนี้มีคอนดักเตอร์จะต้องคล้ายวงซิมโฟนีออร์เคสตราเลยครับครูคิดว่าดนตรีไทยของเราเนี่ยสามารถไปเวทีโลกได้ไหมได้เลยครับเพราะว่าเสียงของเราเนี่ยมันเป็นเสียงเอกลักษณ์แล้วก็เป็นที่จับจ้องแล้วเป็นที่อยากค้นคว้าเทคนิคต่างๆที่ฝรั่งมีนี่พูดกันตรงนี้เลยนะเรามีมาแล้วด้วยแต่เรายังไม่มีใครที่ว่าดึงเทคนิคดึงความสามารถดึงอะไรทางด้านดนตรีของเราเนี่ยไปโชว์ฝรั่ง1ด้วยเรื่องของภาษา2เรื่องของการมีโอกาสที่จะนำออกไปเผยแพร่แบบนี้เหมือนจีนน่ะลองไปดูวงซิมโฟนีของจีนสิโอ้โหหูอะไรเต็มไปหมดเลยแล้วเขาเล่นกันมีการนำไปเล่นตามมหาลัยของเราเนี่ยตอนนี้มีแค่ที่ผมที่เดียวก็หวังไว้ว่ามันควรจะต้องมีแบบมหาลัยหน่วยงานต่างๆนำสิ่งที่เราคิดเนี่ยมาเล่นพัฒนาต่อแต่ก็เป็นที่ยินดีนะที่แล้วก็เป็นที่ชื่นใจของผมด้วยว่าตอนนี้ก็เกิดปรากฏการณ์
จากที่เราทำวงมโหรีหลวงวงดนตรีอื่นๆก็มีเอาเครื่องดนตรีไทยมาย่อขยายสัดส่วนเล่นกันมาเริ่มมีคล้ายๆกับเป็นเทรนด์เกิดขึ้นแต่ก็อยากให้มันเกิดขึ้นในหน่วยงานราชการระบบมหาวิทยาลัยการเรียนการสอนแล้วก็การนำมาใช้แบบเรื่อยๆแล้วก็การยกระดับดนตรีอย่างเช่นเราไปฟังออเคสตราซิมโฟนีเราไปฟังกันได้แบบนี้เรามาฟังมโหรีหลวงในฮอลล์ใหญ่ๆบ้างแบบนี้มีมโหรีหลวงเล่นแบบนี้อันนี้ในใจอยากให้เกิดขึ้นแบบเดียวกันเลยทำไมแบบบางกอกซิมโฟนีเราต้องซื้อบัตร1,000-2,000ไปนั่งดูได้แบบเนี้ยแต่วงมโหรีหลวงเราอ่ะก็เล่นไม่ได้ด้อยกว่าเลยอ่ะก็ควรจะต้องมีบ้างไหมอะไรที่มันทำจากความสามารถของเรานะคนก็จะมาเคลมเรายากนะอาจารย์คิดว่าเราควรจะต้องแบบมีสร้างเอกลักษณ์ว่าอันเนี้ยมันของไทยนะเว้ยผมบอกเลยว่าเสียงความถี่เสียงดนตรีไทยซึ่งก่อนนี้เป็นโปรเจกต์ของผมเนาะเป็นโปรเจกต์ของผมที่ทำเมื่อปีในหลวงรัชกาลที่9สวรรคตผมก็ได้รับทุนจากมหาวิทยาลัยมหิดลโดยเป็นโครงการต่อเนื่องจากโครงการพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่9ซึ่งท่านให้ความสำคัญกับว่าเสียงดนตรีไทยเนี่ยมันเท่าไหร่กันแน่แต่ละสำนักแต่ละบ้านแต่ละที่เนี่ยมันเท่าไหร่กันแน่ให้ช่วยรวบรวมบันทึกแล้วก็หาหัวใจของการคำนวณว่ามันเสียงเนี่ยมันคำนวณอย่างไรของเสียงของเราไม่เหมือนสากลนะครับเสียงของเราไทยก็คือเป็นไทยมันไม่ได้มีครึ่งเสียงมันไม่มีเราเป็นระบบเฉลี่ย7เสียงเท่าแบบเนี้ย7เสียงเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ได้ต่อยอดจากโครงการพระราชดำริอันเนี้ยมาทำเป็นแอปพลิเคชันไทยจูเนอร์ก็คือผมทำไทยจูเนอร์ขึ้นมาตอนนั้นเพื่อที่จะเพราะว่าเราคิดว่าทุกคนไม่ว่าจะเด็กก็มีโทรศัพท์เวลาจะเล่นเครื่องดนตรีไทยเด็กเริ่มแรกเล่นเขาไม่รู้หรอกว่าตั้งเสียงอะไรเราก็กดไทยจูเนอร์เหมือนพี่ตั้งกีตาร์ไงแบบเนี้ยพี่ก็กดสร้างมาตรฐานเสียงของเราไม่เหมือนใครแล้วก็ไม่เหมือนประเทศอื่นมันเป็นเสียงที่มันเป็นเอกลักษณ์ของไทยเพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่ถามว่าใครก็มาเคลมไม่ได้เพราะฉะนั้นผมเนี่ยที่ทำไทยจูเนอร์ขึ้นมาเนี่ยเพื่อบัญญัติเสียงที่มันเคยเกิดขึ้นให้มันคงอยู่สถาพรไปเลยสถาวรไปเลยว่ามันต้องเท่านี้กี่เฮิร์ตเนี่ย417.2 เฮิร์ตแบบนี้ก็ต้องเท่านี้เท่านั้นแล้วมันอยู่ในแอปพลิเคชันทั้งหมดนะตอนนี้มีอ้างอิงหมดทุกอย่างมีอ้างอิงหมดอาจารย์ฮะมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วว่าถ้าคนรุ่นใหม่เนาะเขาได้มีโอกาสมาเห็นเทปนี้ได้เห็นพลังของดนตรีไทยซึ่งมันยังไปได้ไกลมากๆและเขาอยากจะเข้ามาเรียนรู้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์มีอะไรอยากแนะนำน้องๆที่อยากเรียนรู้เรื่องวงมโหรีบ้างไหมครับก่อนอื่นนะฮะก็พื้นฐานเป็นเรื่องสำคัญพื้นฐานของการเรียนดนตรีไทยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการนั่งการไล่เสียงหรือแม้แต่การทำเทคนิคต่างๆนะฮะเราควรจะปูพื้นฐานให้แน่นมันจะยากอยู่แค่ต้นแค่นั้นแหละที่เราจะต้องแบบพยายามให้ผ่านช่วงพื้นฐานไปได้หลังจากผ่านช่วงพื้นฐานไปได้แล้วเนี่ยเราจะเป็นนักดนตรีที่มีพื้นฐานที่ดีเราสามารถไปฟัง YouTube แล้วก็เล่นได้แต่สิ่งที่มันเป็นอุปสรรคเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ในสมัยนี้คือทุกอย่างอยู่ในโซเชียลทั้งหมดเพราะฉะนั้นครูมนุษย์เนี่ยจะไม่มีแล้วมีครูยูครูกูอะไรเป็นแบบนั้นไปหมดไปสอนอยู่ในนั้นแล้วก็เด็กก็แล้วก็มีเพลงชั้นสูงเพลงสกิลยากๆอยู่เต็ม YouTube เลยเพราะฉะนั้นเด็กเนี่ยเมื่อก่อนสมัยผมนะก็
ก็จะต้องเรียนเพลงง่ายๆเพลงเด็กน้อยเพลง2ชั้นอะไรต่างๆกว่าจะไม่ได้มีซับซ้อนมันจะต้องเรียนรู้เพื่อรู้กลอนรู้อะไรกว่าที่จะไต่เต้าไปถึงเพลงเดี่ยวก็คือเพลงโชว์สกิลชั้นสูงเดี๋ยวนี้เด็กเล่นได้ 2-3 เพลงก็เป็นเล่นเดี่ยวกันแล้วรวมถึงหน่วยงานราชการหน่วยงานการศึกษาเวลาประกวดก็ไปประกวดเดียวกันแล้วคือไม่ได้ประกวดพื้นฐานเลยไม่ได้ประกวดเพลงพื้นฐานเลยแบบนี้มันก็ทำให้แบบว่าถามว่าคนเล่นเยอะไหมมันต้องเยอะอยู่แล้วเพราะว่าบังคับให้ทุกโรงเรียนส่งเพื่อประเมินครูไงมันก็เยอะอยู่แล้วเพราะฉะนั้นน่ะถ้าเด็กต่อไปเนี่ยพื้นฐานไม่ดีมันก็จะทำให้เหมือนต้นไม้ที่แบบว่าเราขุดมาปลูกเป็นแบบนั้นไม่ได้เพาะเมล็ดเพราะมันก็กลายเป็นว่าพอกลับย้อนไปพื้นฐานไม่ได้ไปแก้ก็มีอีโก้แล้วไม่แน่นแล้วมันสุดท้ายเนี่ยเหมือนตึกสตงเนาะใช่มันถล่มแล้วไม่มีใครรู้เลยว่ามันสร้างกันมายังไงมันพื้นฐานมายังไงเพราะตัวเองเนี่ยก็ไม่ได้ผ่านจุดนั้นมาบอกต่อไม่ได้คราวนี้ก็บอกว่าเริ่มยังไงนั่งยังไงยิ้มในหน้ายังไงอะไรต้องกลับไปพื้นฐานอยู่ดีพื้นฐานต้องแน่นที่อาจารย์จะบอกว่าพื้นฐานต้องแน่นก่อนพื้นฐานสำคัญมากหลังจากนั้นถ้าพื้นฐานสำคัญไม่ว่าอันนี้ไม่ได้พูดถึงแค่มโหรีหลวงนะพูดถึงดนตรีไทยทั้งหมดพอพื้นฐานแน่นเราสามารถเล่นได้แล้วมโหรีหลวงหรือว่าปีพาดเครื่องสายอะไรทุกอย่างเราก็เล่นทุกอย่างได้ขอให้เรามีพื้นฐานแน่นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ไม่มีใน YouTube นะก็คือเทคนิคหรือว่าอะไรต่างๆที่มันซ่อนอยู่ในตัวครูเป็นเทคนิคต่างๆเราไม่สามารถไปบอกได้หรอกต่อให้เรานั่งทอล์กกันแบบนี้แล้วมาบอกอย่างนี้นะมันไม่ได้เพราะว่าคนแต่ละคนบุคลิกแต่ละคนการเล่นของแต่ละคนน่ะมันต่างกันดนตรีไทยเนี่ยมันเป็นอะไรที่พิสดารนะ3 คนมาเรียนเนี่ยแต่ละคนได้กันคนละแบบเพราะว่าคนนี้ทำแบบรักจังหวะได้ดีคนนี้เอาแบบตรงได้ดีคนนี้แบบว่ากลอนหวานๆได้ดีแต่ละคนมนุษย์ก็คือมนุษย์ไม่ใช่เครื่องจักรไม่ใช่รถHonda Yamaha อะไรที่ไม่ใช่หุ่นยนต์ที่ต้องทนตากแดดทั้งวันมันก็ทำให้มันต่างๆนานาพอต่างๆนานาเสร็จแล้วครูเนี่ยเป็นผู้ที่จะต้องดูว่าคนนี้เหมาะกับแบบไหนเหมาะกับสำนวนกลอนแบบไหนเหมาะกับการเล่นลักษณะไหนอันนี้ไม่มีใน YouTube เพราะฉะนั้นผมยังเชื่อมั่นในครูมนุษย์อยู่เหมือนเดิมก่อนจะจากกันไปผมอยากดูอาจารย์เบียร์เล่นดนตรีวันนี้มีเครื่องเล่นอะไรมาโชว์ให้เราดูไหมฮะเดี๋ยววันนี้ผมจะโชว์เครื่องซออู้เป็นซออู้กลางครับบางครั้งนะฮะการอนุรักษ์ไม่ใช่การหยุดเวลาไว้กับที่นะครับแต่คือการทำให้สิ่งนั้นเนี่ยยังคงมีชีวิตในโลกที่เปลี่ยนไปฮะเสียงที่ทรงพลังย่อมตั้งอยู่บนรากฐานที่มั่นคงและวันนี้ฮะเราได้เห็นแล้วว่าวงมโหรีหลวงไม่ใช่เพียงเรื่องของอดีตแต่คือองค์ความรู้ที่ถูกฟื้นขึ้นมาใหม่ผ่านการสืบค้นการตีความและการลงมือสร้างจริงจนหล่อหลอมให้เป็นทั้งศาสตร์และศิลป์ที่ยังคงเติบโตและก้าวต่อไปในระดับสากลวันนี้ขอบพระคุณมากฮะดร.ปกรณ์หนูยี่หรืออาจารย์เบียร์ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากเลยครับที่วันนี้มาถ่ายทอดความหมายของเสียงไทยให้กับพวกเราในวันนี้นะฮะแล้วพบกันใหม่ครับในรายการทีซาวเสียงไทยสู่สากลสวัสดีครับสำหรับวงมโหรีหลวงฉบับฟื้นฟูนี่ไม่ใช่เพียงเวทีการแสดงแต่คือช่วงเวลาที่องค์ความรู้ที่ผ่านการสืบค้นและสร้างขึ้นใหม่ได้ถูกนำเสนอในบริบทที่มีความหมายสูงสุด